สวัสดีครับเพื่อนๆใน EP นี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆประกอบตู้เลยนะครับก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่าอุปกรณ์ที่เราซื้อมาเราจะวางยังไงให้พอดีตู้นะครับซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ผมก็หาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์นะครับผมซื้อจาก2ช่องทางคือ Shopee Lazada นะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ผมสั่งซื้อมานะครับแทบจะไม่ได้เดินตลาดเลยนะครับโอเคนี่คืออุปกรณ์ที่ผมสั่งซื้อมานะครับเราก็แค่ดูว่าเราต้องการอะไรนะครับนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดเลยที่ผมซื้อนะครับใน Lazada Shopee มีทุกอย่างนะครับเราก็แค่ศึกษาให้เข้าใจว่าในอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราต้องการจะใช้นะครับเราก็สั่งซื้อโอเคนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดกลับมาที่ตู้เราในตู้นะครับเราก็ต้องออกแบบก่อนว่าเราจะวางอุปกรณ์ยังไงอันนี้คือแผนผังเบื้องต้นของผมนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะทำตามได้หรือถ้ามีเพิ่มเติมแนะนำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมจะวางอุปกรณ์ก็คือตามหน้าจอนี้เลยอุปกรณ์ตัวนี้ผมก็ขันยึดมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ตัวหม้อแปลงนะครับผมก็จะออกแบบตัวนี้แล้วก็ใช้น็อตตัวใหญ่หน่อยในการรับน้ำหนักของมันนะครับแล้วก็ตู้ไอตัวป้องกันไฟฟ้าผมก็จะไว้ตรงนี้นะครับเบรกเกอร์ตามนี้เลยโอเคต่อไปนะครับผมก็จะทำการวัดสายนะครับว่าเราจะใช้ความยาวของสายยาวแค่ไหนผมจะเริ่มต้นจากไฟ220โวลต์ก่อนไฟ220โวลต์ก็คือไฟเข้านะครับเราจะแบ่งยังไงผมจะทำการต่อไฟ220โวลต์เข้ากับเบรกเกอร์นะครับขั้วหนึ่งเข้ากับเบรกเกอร์ขั้วหนึ่งเข้ากับตัวอุปกรณ์กันฟ้าผ่าแล้วก็อีกสายชุดหนึ่งเอามาต่อข้างนอกนี้นะครับเพื่อจะได้ง่ายในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับเราก็สังเกตที่ตัวอุปกรณ์ก็จะมีสัญลักษณ์บอกไว้นะครับเป็นตัว N ตัว N เราก็พยายามที่จะให้มาอยู่ในแนวเดียวกันนะ N สายไหนที่ต่อกับ N เราก็ควรที่ต่อกับ N นะครับให้มันเป็นแนวเดียวกันเพื่อเวลาเราไล่สายหรือว่าซ่อมแซมภายหลังเราจะได้ไม่สับสนนะครับผมก็จะมีอุปกรณ์เขาเรียกว่าตัวช่วยนะครับเอาไว้ปอกสายไฟหาซื้อได้ตามเหมือนเดิมออนไลน์ทั่วไปนะครับตัวนี้ก็ถูกๆกับ100 กว่าบาทสามารถใช้งานได้นะครับเบื้องต้นวิธีการก็คือเราก็วัดสายเลยเราก็ดูก่อนว่าเราจะเรียงสายยังไงโอเคผมเอาสายในเป็นตัว N นะครับต่อ N นี้มาเข้า N นี้นะครับผมจะต่อกันแบบนี้ครับแล้วก็นี่คือสายไฟเข้าผมจะมาต่อกับตัวนี้กับตัว2ช่องนี้เพื่อจะได้ง่ายในการใช้งานเริ่มกันเลยครับขั้นตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับลองตัดสายไฟดูแล้วก็ลองประกอบเขาเรียกว่าเข้าอุปกรณ์ชุดหางปลานะครับเผื่อเพื่อนๆบางคนที่ยังไม่เคยใช้นะครับจะได้มีเป็นแนวทางนะครับหลังจากที่ผมวัดสายแล้วนะครับนี่คือสายที่ผมต้องการตัดอยู่ประมาณคืบหนึ่งโอเคผมก็วัดมาอุปกรณ์ตัวนี้นะครับมันจะมีจุดให้ตัดให้สามารถตัดได้ตรงนี้ครับนี่ก็ได้1 เซนละอันนี้ผมบอกนะครับผมต้องการที่จะแยกไฟกับแยกกราวนะครับนี่ก็เหมือนกันคืบหนึ่งก็เอาให้สวยงามแล้วกันครับตัดโอเคทีนี้ผมจะได้สายไฟ2 เส้นแล้วนะครับทีนี้ผมจะเอาสายไฟ2 เส้นนี้มาเข้าหัวให้เพื่อนๆดูทำให้สวยงามผมจะใช้คู่กับชุดหางปลานะครับตัวนี้ก็เพื่อนๆก็เลือกให้มันไซส์พอดีกับตัว
เส้นทองแดงที่เราใช้นะครับก็คือขนาดสายผมใช้ 1.5 ตัวนี้ก็เบอร์ให้มันเข้ากันได้นะครับต่อไปนะครับผมจะใช้สอนวิธีการปอกสายนะครับอุปกรณ์ตัวนี้มันจะมีเนี่ยมันจะมีตัวช่วยปอกสายได้ด้วยครับค่อนข้างครบเครื่องเนี่ยเราแค่วัดระยะว่าผมจะตัดประมาณนี้นะครับผมจะเหลือปลายสายประมาณนี้นะครับผมจะปอกแล้วก็เล็งสังเกตมันจะมีฟันเล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้ครับที่บอกว่าเราจะตัดปอกสายที่ความยาวของสายเท่าไหร่นะครับสังเกตนะครับเพื่อนๆเนี่ยเราก็ต้องการปอกให้ละแล้วก็อีกเส้นเหมือนกันนะครับตำแหน่งเดียวกันครับกดโอเคต่อไปนะครับเราก็ทำการเข้าหางปลาอันนี้นิดนึงนะครับเราใช้มือตีเกลียวให้เขานิดนึงครับแล้วก็ใส่เข้าไปให้ปลายทองแดงโผล่ออกมาฝั่งนี้นะครับไม่ต้องยาวมากโอเคช่วยเขาจับนิดนึงอุปกรณ์ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับมันจะมีตัวเข้าก็คือชุดนี้นะครับเอาไว้หนีบหางปลาได้ผมก็แค่ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ค่อยๆทำอันนี้แล้วแต่ยี่ห้อนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมซื้อแบบถูกมาก็อาจจะต้องพิถีพิถันในการเข้าสายนิดนึงแต่ถ้ารุ่นแพงๆก็อาจจะไม่ต้องระวังขนาดนี้โอเคทำไงก็ได้นะครับให้สายมันแน่นวิธีการเทสคือเราก็แค่ดูว่าดึงออกไหมถ้าไม่ดึงออกไม่ออกงี้ก็คือว่าใช้ได้อีกเส้นหนึ่งเหมือนเดิมค่ะเราช่วยเขาก่อนตีเกลียวแล้วก็ใส่เข้าไปให้ปลายทองแดงพ้นทางนี้กับใช้ชุดหางปลาหยุดหนีบหางปลานะครับค่อยๆประคองเขาแล้วก็หนีบโอเคเราก็ดึงทดสอบเบื้องต้นนะครับว่าไม่หลุดนี่ก็คือว่าใช้งานได้ละโอเคนี่นะครับแล้วก็วิธีการเข้าเขาเรียกว่าหางปลานะครับเพื่อจะไปใช้ต่อกับอุปกรณ์ได้โอเคประมาณนี้นะครับครับเริ่มต้นผมก็จะทำการประกอบในส่วนที่เป็นไฟ220โวลต์ก่อนนะครับโอเคมาเริ่มต้นกันเลยผมก็ได้ทำการตัดสายไฟไว้แล้วนะครับว่าเราจะเชื่อมต่ออะไรบ้างเบื้องต้นนะครับผมก็จะไล่มาจากหม้อแปลงไฟฟ้าก่อนจากหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยผมก็จะแบ่งเส้นนี้นะครับเป็น N แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็น N เหมือนกันในเบรกเกอร์ผมก็จะพยายามไล่ให้มันอยู่ในลายเดียวกันโอเคอุปกรณ์ตรงนี้นะครับฟ้าผ่าเนี่ยผมก็จะใช้วิธีการที่ว่าเข้าสายทั้งหมดนะครับอย่างเช่นก็จะมีตัวนี้นะครับก็คือจะพันเข้าหากันเลยครับโอเคนี่คือไฟจุดไฟ220พันเข้าหากันแบบนี้นะครับนี่คือไฟกราวครับคือ N ตัวนี้ L นะครับผมก็จะใช้วิธีการดูกันโอเคครับผมก็จะนี่นะครับสังเกตเพื่อนๆ N นะครับผมก็จะเอา N แทนสัญลักษณ์ด้วยสีดำขันจ้ำก็ขันให้ตึงมือนะครับโอเคนี่นะครับก็จะมีสายที่2ก็คือสาย L นะครับหรือว่าลายซึ่งในนิยามก็จะเป็นสายที่มีไฟนะครับ
เคขันให้ตึงมือนะครับทีนี้อย่างที่ผมบอกนะครับผมจะพยายามไล่ให้มันอยู่ในทิศทางเดียวกันก็คือในชุดเบรกเกอร์นะครับผมจะทำการนี้คือไฟเข้าจากการไฟฟ้านั้นจะเข้าล่างๆเราเปิดสวิตช์ปุ๊บคือมันจะทำการผ่านไฟมาที่วงจรเรานะครับข้างบนนี้ขันพอตึงมือนะครับถ้าขันแรงมากเดี๋ยวเกี่ยวจะรูดโอเคอีกเส้นหนึ่งนะครับสายสีเหลืองแทนด้วย L โอเคสังเกตเพื่อนๆนะครับสาย N นะครับ N ต่อ N แทนด้วยสีดำL ต่อ L ผมแทนด้วยสีเหลืองนะครับแล้วอีกเส้นหนึ่งไปไหนนะครับเนื่องจากว่าไฟอุปกรณ์ตัวสมาร์ทสวิตช์ตัวนี้นะครับมันรับไฟได้ทั้งแบบ DC 24 โวลต์5 ถึง 24 โวลต์แล้วก็ 220 โวลต์ทีนี้ผมไม่ต้องการให้มีหม้อแปลงที่เยอะเกินไปผมจะทำการต่อไฟ 220เข้าไปที่ตัวอุปกรณ์เลยนะครับวิธีการก็คือกดขึ้นมานิดนึงนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับก็คือผมจะเอาไฟเข้าจุดนี้นะครับสังเกตถ้าดูจากกล่องระบบเขาจะบอกนะครับว่า Input นะครับ220 โวลต์คือจุดนี้นะครับจะมองยากหน่อยโอเคเห็นนะครับ220 โวลต์90 ถึง 220 โวลต์ผมจะทำการต่อเลยนะครับไฟ220 โวลต์ไม่มีขั้วนะครับเราสามารถใส่เส้นในก็ได้นะครับแต่เราก็พยายามที่จะจำสัญลักษณ์ถ้าบอกว่า L ก็คือ L N ก็คือ N นะครับเวลาเราซ่อมบำรุงมันจะได้สะดวกนะครับโอเควิธีการก็คือเราก็ดูสัญลักษณ์นะครับตัว N เมื่อกี้เราบอกว่า N เราแทนด้วยสีดำแล้วก็พันสายช่วยนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้ไขควงนะครับหรืออะไรก็ได้ที่สามารถกดได้นะครับกดลงไปนะครับแล้วก็เอาสายใส่เข้าไปนะครับโอเคนี่เสร็จละเหมือนกันนะครับเส้น L ต่อเข้าไปกดเก็บสายปล่อยโอเคทดสอบโอเคไม่หลุดแล้วก็เรียงสายให้เป็นระเบียบนิดนึงนะครับโอเคนี่ก็ได้ละนี่คือการต่อ220 โวลต์แต่จะมีอีกจุดหนึ่งเหมือนที่ผมบอกผมจะไม่เอาไฟเข้าที่ขั้วตรงๆผมจะเอาเข้าผ่านรางนะครับก็ทำเหมือนกันผมได้ตัดสายไว้รอแล้วนะครับ N ต่อ N L ต่อ L นะครับต่อที่ต่อจากข้างในออกมานะครับมันจะได้ไม่ขวางกันขันพอตึงมือนะครับไม่ต้องขันแรงมากเดี๋ยวเกี่ยวรูดโอเคครับเราก็จะได้ละก็คือสาย L นะครับผมก็จะหาจุดต่อผมจะเลือกสักพอร์ตหนึ่งนะครับจาก2นี้ L ต่อ L N ต่อ N นะครับสายสีด
ทีนี้ผมจะเอาไปไว้ข้างบนเนื่องจากว่าเวลาผมเอาสายเข้าเอาไฟเข้าผมจะเอาไฟเข้าจากด้านล่างขึ้นมานะครับมันจะได้จำง่ายวางข้างๆกันก็ได้ครับหรือว่าแล้วแต่ว่าเราจะอันนี้เราก็กำหนดเป็นคนกำหนดขึ้นมาเองนะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับเราควรมีลาเบลติดไว้ก็คือเป็นป้ายชื่อนะครับว่าโอเคอันนี้คือไฟ220ชุดไหนคือชุดไหนแต่พอดีว่าผมไม่มีไม่ได้ซื้ออุปกรณ์นั้นมาก็ไม่เป็นไรก็ใช้สัญลักษณ์แล้วก็ไล่เอาแต่ถ้าเราทำประกอบขายหรืออะไรเราควรที่จะติดไว้ให้กับคนที่เอาไปใช้งานนะครับจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดในการต่อโอเคนี่คือชุด220โวลต์นะครับที่ผมทำที่ผมประกอบขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะครับไล่กันใหม่อันนี้ผมจะให้ไฟเข้านะครับจากด้านล่าง L ไป L N ไป N นะครับ L เข้าข้างล่างรอไว้ก่อน N รอข้างล่างรอไว้ก่อนถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการเปิดไฟเข้าปุ๊บเราสับสวิตช์ขึ้นมาปุ๊บไฟก็จะเข้าวงจรนะครับวงจรก็จะทำงานแต่ถ้าเราต้องการที่จะตัดสวิตช์เราแค่ปิดลงโอเคนะครับแล้วก็นิดนึงเนื่องจากว่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปต่อที่หน้างานอันนี้เราจะเอาไว้ต่อลงกราวนะครับเอาไว้เวลาที่มีปัญหาฟ้าผ่าเนี่ยกระแสไฟฟ้าบางส่วนนั้นน่ะมันจะได้ผ่านกราวตัวนี้ลงมานะครับเดี๋ยวเขาจะต่อกันที่หน้างานโอเคอันนี้ผมไม่ต่อยืดไว้นะครับผมวางไว้เนื่องจากว่ามันเอาไว้ออกแบบว่าขวาสุดอยู่แล้วโอเคแล้วก็เบรกเกอร์ส่วนใหญ่นะเขาจะให้ฝาปิดมาแบบนี้นะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็ควรที่จะใส่ลงไปนะครับโอเคได้แล้วนี่คือชุด220โวลต์ครับต่อไปผมจะประกอบในส่วนที่เป็นไฟจ่ายเพื่อที่ครับก็คือจะใช้ไฟแรงต่ำเพื่อส่งไฟเนี่ยให้กับอุปกรณ์ปลายทางที่เราต้องการควบคุมนะครับทีนี้มาดูกันอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเขาจะมีพอร์ตเขาจะมี channel นะครับ1แทนด้วย R1 2 3 4นะครับนี่ก็เหมือนกันเราสามารถกดเมนนวลได้เนี่ย1 2 3 4นี่ก็จะมีไฟบอกสถานะตรงนี้นะครับผมจะต่อไว้2 channel ก่อนก็คืออันแรกผมจะไปไว้รดน้ำต้นไม้ก็คือควบคุมโซลินอยด์วาล์วอีกอันนึงผมคาดว่าจะขยายไปอีกแปลงหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวต่อเผื่อไว้ก่อนก็อาจจะเป็นการรดน้ำต้นไม้สวนอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมแบ่งเป็น2โซนโอเคครับเดี๋ยวผมต่อให้ดูเริ่มต้นจากเราต้องเปิดขึ้นมาก่อนนะครับทีนี้นิดนึงระบบนี้มันจะบอกว่า N มี Common มี NC กับ NC นะครับ Common นี่คืออะไร Common นี่คือเราจะต่อไฟนะครับหลักการทำงานของเขาคืออันนี้คือไฟที่เรามาจ่อไว้เมื่อไหร่ที่ระบบทำงานปุ๊บไฟจะวิ่งจากจะทำการต่อสวิตช์มาทางนี้นะครับอันนี้เมื่อไหร่ที่เราสั่งตัวนี้ทำงานปุ๊บสังเกตสัญลักษณ์ตรงนี้สัญลักษณ์เขานะครับมันจะลอยอยู่สังเกตนะครับเพื่อนๆตรงนี้เขาจะลอยอยู่หมายความว่าในสภาวะปกติจะยังไม่ต่อวงจรแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสั่งให้ชแนลนี้ทำงานปุ๊บสวิตช์จะทำการต่อวงจรให้คือสะพานไฟตัวนี้จะหน้าคอนแทคจะแตะลงมาที่ NC ตรงนี้นะครับก็จะสามารถไฟก็จะสามารถไหลผ่านจาก Common มาที่ NC ได้นะครับอันนี้คือสภาวะที่เราจะเอาไปใช้งานเหมือนกันนะครับในทุก Channel 1 2 3 4โอเคครับผมจะต่อให้เพื่อนๆดูเนื่องจากว่าหม้อแปลงเนี่ยข้อดีของหม้อแปลงตัวนี้คือมันจะเป็น2คอยนะครับก็คือเป็นไฟชุด20โวลต์2ชุดเราไม่ต้องมาจ้ำสายหรืออะไรพวกนี้ครับผมสามารถแยกใช้งานได้แยกอิสระเลยครับก็เบื้องต้นเปิดขึ้นมาครับผมจะเอาไฟสีแดงตัวนี้นะครับเข้าไปที่ Common ซึ่งเป็นไฟรอจ่ายนะครับผม
ก็เลือกเลยผมใช้ R1 กับ R2 Common คือชุดตรงกลางนะครับผมก็หาอุปกรณ์นะครับจิ้มลงไปแล้วก็ใส่ไฟนี้ลงไปครับแล้วก็ปล่อยนะทดสอบสายโอเคได้1ชุดที่ 2เหมือนกันครับผมก็เอามา R1 นะครับจุดกลางใส่เข้าไปโอเคทดสอบสายแน่นโอเคครับอาจจะเรียงสายให้ดูเป็นระเบียบนิดนึงนะครับโอเคนี่คือจุดรอนะครับไฟจะ20 โวลต์มารอที่ตรงนี้ R1 ตรงนี้ R2 คือรอการจ่ายทีนี้ผมก็จะเอาไปต่อใช้งานผมก็จะเลือก2จุดนี้นะครับนิดนึงเนื่องจากว่าหม้อแปลงเขาจะมีคอมมอนให้ก็คือเส้นสีดำเนี่ยครับก็คือจะเป็นไฟลบพูดง่ายก็คือเป็นถ้าเป็นเหมือนกับไฟ2นี่ก็คือเป็น N แต่นี่เป็น N ในฝั่งของแรงดันต่ำนะครับมันจะเป็นการใช้คอมมอนของทั้ง2ขั้วนี้ครับไฟ2ขั้วนี้จะไม่ครบวงจรถ้าเราไม่ต่อเส้นสีดำให้ทีนี้เส้นสีดำผมจะไปลอยไว้ผมจะไม่จำเป็นต้องผ่านกล่องเนื่องจากว่าเป็นการครบวงจรเขาเรียกว่าไฟฟ้าจะครบวงจรจะต้องมีทางเข้าและทางออกนะครับนี่คือทางออกเขาต่อสีดำนะครับโอเคทีนี้สีดำผมก็ทำการจัมป์2 common เนี่ย2 channel เนี่ยผมจะใช้ช่องทางเดียวกันงงไหมครับเพื่อนๆตัวนี้เป็น channel 1ตัวนี้เป็น channel ที่2แต่มีกาวร่วมก็คือเป็น N ผมก็แค่มาจัมป์นะครับสายสีดำสังเกตไม่ได้เข้ากล่องเลยวิ่งมาที่ตรงนี้แล้วก็ผมต่อสายเพิ่มมาจัมป์ทีนี้นี่คือ channel 1นี่คือ channel 2โอเคถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เข้าใจก็สามารถกรอคลิปกลับไปดูได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็เข้าหางปลาไปแล้วไฟ24 โวลต์ตัวนี้ไม่มีขั้วนะครับเราจะต่อยังไงก็ได้นะครับเป็นไฟ AC 24 โวลต์โอเคนี่ผมลอยไว้แล้วก็ผมทำไว้อีก channel หนึ่งโอเคครับอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะครับตามสัญลักษณ์ในสภาวะปกติ NC ฝั่งซ้ายมือทั้ง R1 กับ R2 เนี่ยจะยังลอยอยู่ซึ่งหมายความว่าไฟจะยังไม่ไหลมาแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสั่งให้กล่องทำงานปุ๊บเปิดไฟจะทำการไหลจากเส้นสีแดงเนี่ยครับ Common ผ่านมาที่ NC นะครับอันนี้ Channel 2นะครับผมก็แค่เปิดขึ้นมาแล้วก็กดลงไปที่ NC ซ้ายมือสุดแล้วก็ปล่อยเช็คสายว่าไม่หลวมเหมือนกันครับ N1 เป็นช่อง R1 นี่ครับกดแล้วก็ปล่อยนี่ครับสัญลักษณ์วิธีการต่อก็ประมาณนี้ไล่วงจรนิดนึงchannel 1 R1 กับ R2 ผมใช้ไฟเลี้ยงจากหม้อแปลง24 โวลต์วิ่งเข้ามาเส้นสีแดงที่1เข้ามารอที่ Common นะครับเส้นสีแดงที่2เข้ามาที่ Common ของ R1 และ R2 ทีนี้เมื่อไหร่ที่เราสั่งงาน R1 และ R2 ไฟจะไหลผ่านจาก Common มาที่ NC ของแต่ละช่องตัวนี้ซึ่งหมายความว่าเวลาเราจะใช้งานนะครับเราแค่ต่อนะครับไฟจากตัวนี้โซลินอยด์วาล์วแต่ละตัวอย่างนะครับนี่ผมมีโซลินอยด์วาล์วตัวนี้นะครับมีไฟมีสายผมก็แค่มาจัมป์เข้าที่ชุดด้านล่างของ NC ของช่องที่ผมต้องการจะเลือกใช้นะครับ channel ที่ผมต้องการเลือกใช้ตัวอย่างเช่นนี่นะครับเพื่อนๆสามารถใช้สายยาวกว่านี้ก็ได้นะครับที่ต่อไปที่หน้างานเอาไว้ควบคุมได้เนี่ยครับหลักการทำงานก็คือเมื่อไหร่ที่ผมเปิดปุ๊บกระแสไฟจะวิ่งผ่านมาทางช่องทางนี้นะครับมาที่ channel 1แล้วก็จะสั่งให้โซลินอยด์วาล์วนี้เปิดนะครับน้ำก็จะไหลผ่านนี่ครับ24 โวลต์โอเค
นี่คือวิธีการประกอบนะครับเพื่อนๆแล้วก็สามารถที่จะปิดให้เรียบร้อยแล้วก็รางไฟตัวนี้เขาจะมีตัวนี้แถมมาให้นะครับเป็นตัวหน้ากากนะครับก็จะมี1 2 3 4จนคือตามช่องที่เราซื้อนะครับ12ช่องแล้วก็ปิดไปเพื่อ1ความสวยงาม2ความปลอดภัยเป็นระเบียบด้วยนะครับปึ๊บเรียบร้อยสวยงามโอเคนี่คือวิธีการประกอบนะครับแล้วก็เดี๋ยวใน EP ถัดไปผมจะพาเพื่อนๆคอนฟิกก็เรียกว่าการเปิดเริ่มใช้งานนะครับแล้วก็การติดตั้งการจูนให้เครื่องนี้นะครับเครื่องตู้คอนโทรลเราเนี่ยทำงานร่วมกับโทรศัพท์มือถือและรีโมทคอนโทรลตัวนี้ได้กรณีที่เราไม่ต้องการคอนโทรลผ่านมือถือเราสามารถกดรีโมทตัวนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเซตอัพนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณนะครับที่เพื่อนๆได้ชมมาถึงตอนนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวติดตามชมใน EP หน้านะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจขอบคุณครับ